ำงานตื่น8 โมงกว่าตกปลาตื่นตี 5:30พูดถึงหน้างงานนี่อย่างทรมานกว่าจะคานไปถึงแต่ถ้าพูดถึงบ่อถึงบึงนี่ไปอย่างตึงถึงก่อนใครนะครับนะไปตั้งแต่เช้าข้าวไม่แดกเลยแหละนะ